สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่แห่งการสำรวจใจตัวเองวันนี้ผมอยู่กับน้องฟ้าและหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยตกอยู่ในสถานการณ์นี้หรืออาจจะเป็นตัวตนของคุณเลยก็ได้นั่นคือการเลือกที่จะเงียบเมื่อตัวเองโกรธครับใช่ค่ะพี่นนท์หลายครั้งที่ฟ้าโกรธจนสั่นแต่สิ่งที่เลือกทำคือการไม่พูดอะไรเลยจนบางทีคนรอบข้างชอบบอกว่าเราเป็นคนเย็นชาบ้างล่ะหรือบอกว่าเราหนีปัญหาบ้างล่ะทั้งที่ความจริงข้างในเรามันเหมือนพายุเลยค่ะนั่นแหละครับคือประเด็นสำคัญสังคมมักจะมองว่าคนที่เงียบเวลาโกรธคือคนแพ้หรือคนขี้ขลาดแต่ในมุมมองจิตวิทยาด้านมืดที่เราจะคุยกันวันนี้ความเงียบไม่ใช่ความอ่อนแอครับแต่มันคืออาวุธและเกราะป้องกันชั้นดีที่สะท้อนถึงพลังอำนาจในตัวคุณวันนี้เราจะมาเจาะลึก5ด้านมืดของการเป็นคนเงียบเวลาโกรธกันครับฟังดูน่าสนใจมากค่ะพี่นนท์ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยได้ไหมคะว่าความเงียบนี้มันซ่อนพลังอะไรไว้ข้อแรกเลยนะครับคือความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ด้วยความนิ่งในทางจิตวิทยาพบว่าการตอบโต้ออกไปทันทีด้วยอารมณ์คือการเสียอำนาจการควบคุมให้กับคู่สนทนาแต่คนที่เงียบคือคนที่กำลังถือไพ่เหนือกว่าครับเพราะคุณกำลังปฏิเสธที่จะเล่นตามเกมอารมณ์ของอีกฝ่ายเหมือนเราเป็นกำแพงหินที่เขาขว้างลูกบอลใส่แล้วลูกบอลก็กระเด้งกลับไปหาเขาเองแบบนั้นใช่ไหมคะถูกต้องเลยครับตัวอย่างง่ายๆเช่นเวลาที่มีคนมาตะคอกใส่คุณในที่ทำงานถ้าคุณตะคอกกลับเรื่องจะบานปลายทันทีแต่ถ้าคุณเลือกที่จะมองหน้าเขาเงียบๆความเงียบของคุณจะสร้างความประหม่าให้อีกฝ่ายจนเขาต้องเป็นฝ่ายที่เริ่มรู้สึกผิดและเสียความมั่นใจไปเองงานวิจัยชี้ให้เห็นว่าคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์สูงมักใช้ความเงียบเพื่อดึงสติและรักษาสถานะทางสังคมของตัวเองไว้ครับโหจริงค่ะพอเงียบแล้วอีกฝ่ายจะเริ่มลนลานเองแล้วข้อที่2ล่ะคะพี่นนท์ข้อที่2นะครับคือความสามารถในการเป็นผู้สังเกตการณ์ที่เฉียบคมครับในขณะที่คุณเงียบสมองของคุณไม่ได้หยุดทำงานนะครับแต่มันกำลังสแกนหาจุดอ่อนและธาตุแท้ของคนตรงหน้าในทางจิตวิทยาเชื่อว่าความเงียบคือเครื่องมือเก็บข้อมูลชั้นยอดเมื่อคุณโกรธแล้วเงียบคุณจะเห็นหน้ากากของคนอื่นหลุดออกมาครับฟ้าเคยเป็นค่ะพอเราเงียบเราจะเห็นเลยว่าเขากำลังพยายามจะปั่นหัวเรายังไงหรือเขามีพฤติกรรมที่น่าขำขนาดไหนตอนเขาคุมตัวเองไม่ได้นั่นแหละครับคือพลังของคุณในขณะที่เขาเปิดเผยตัวตนที่แย่ที่สุดออกมาคุณกลับเก็บรักษาความลับของคุณไว้อย่างมิดชิดความเงียบทำให้คุณมีเวลาวิเคราะห์ว่าเรื่องนี้คุณค่าแก่การแลกพลังงานไปสู้ด้วยหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วคนคนนี้แค่กำลังเรียกร้องความสนใจซึ่งมันทำให้คุณดูมีวุฒิภาวะมากกว่าเห็นเลยครับมาถึงข้อที่3กันบ้างค่ะที่นนท์อันนี้น้องฟ้าว่าน่าสนใจมากคือเรื่องของการประหยัดพลังงานเพื่อสิ่งที่มีค่ากว่าใช่ไหมคะใช่ครับน้องฟ้างานวิจัยทางจิตวิทยาสังคมเคยระบุไว้ว่าพลังงานทางอารมณ์มีขีดจำกัดการด่าทอหรือทะเลาะวิวาทใช้พลังงานมหาศาลครับคนที่เลือกจะเงียบเวลาโกรธคือคนที่รักตัวเองมากพอที่จะไม่ยอมให้คนอื่นมาขโมยพลังงานชีวิตไปฟรีๆไปครับเหมือนเราเลือกว่าจะเก็บแรงไว้ทำเรื่องที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแทนที่จะเอาไปเสียกับเรื่องไร้สาระใช่ไหมคะเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากครับเช่นถ้ามีคนขับรถปาดหน้าคุณแล้วมาหาเรื่องคุณการเงียบแล้วขับผ่านไปไม่ใช่เพราะคุณกลัวนะครับแต่มันคือการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ว่าเวลาของฉันแพงกว่าอารมณ์ของเธอการมองมุมใหม่แบบนี้จะช่วยให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเองว่าคุณคือเจ้าของชีวิตที่ไม่มีใครสามารถลากคุณลงไปในหลุมอารมณ์ของเขาได้ถ้าคุณไม่ยินยอมครับชอบคำนี้มากเลยค่ะเวลาของฉันแพงกว่าอารมณ์ของเธอแล้วข้อที่4ล่ะคะพี่นนท์ความเงียบส่งผลต่ออำนาจยังไงอีกข้อที่4นะครับคือการสร้างรังสีแห่งความลึกลับและน่าเกรงขามครับในทางจิตวิทยาด้านมืดความเงียบคือการสร้างกำแพงที่อีกฝ่ายข้ามไม่ได้เมื่อคุณไม่พูดอีกฝ่ายจะเดาใจคุณไม่ถูกความไม่รู้นี่แหละครับที่สร้างความกลัวและเกรงใจในใจคนอื่นเหมือนตอนเด็กๆที่เรากลัวคุณครูที่เข้มงวดแล้วชอบมองเรานิ่งๆโดยไม่ดุดาลใช่ไหมคะมันดูมีพลังมากกว่าการตะโกนด่าอีกใช่เลยครับความเงียบของคุณจะทำให้คนอื่นต้องระมัดระวังคำพูดและการกระทำกับคุณมากขึ้นในอนาคตเพราะเขาไม่รู้ว่าภายใต้ความนิ่งนั้นคุณกำลังคิดอะไรหรือมีมาตรการจัดการเขายังไงต่อ
ความเงียบจึงเป็นการประกาศอาณาเขตและศักดิ์ศรีของคุณโดยไม่ต้องออกแรงเลยแม้แต่นิดเดียวครับ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วค่ะพี่นนท์ข้อที่ 5 ที่เป็นหัวใจสำคัญของคนกลุ่มนี้ ข้อสุดท้ายนะครับคือกระบวนการกลั่นกรองทางปัญญาครับคนที่เงียบเวลาโกรธมักจะเป็นคนที่มีโลกภายในที่ลึกซึ้งคุณไม่ได้เงียบเพื่ออดทนแต่คุณเงียบเพื่อคุยกับตัวเองงานวิจัยพบว่าการเว้นระยะห่างระหว่างการรับรู้กับการปฏิกิริยาตอบสนองจะช่วยลดโอกาสในการทำผิดพลาดหรือพูดสิ่งที่ต้องมาเสียใจภายหลังได้เกือบ 100% เลยครับซึ่งนั่นหมายความว่าเมื่อเราเลือกที่จะพูดออกมาหลังจากความเงียบนั้นคำพูดของเราจะมีน้ำหนักและทรงพลังมากกว่าคำด่าเป็น100 คำใช่ไหมคะถูกต้องที่สุดครับคำพูดที่ผ่านการกลั่นกรองด้วยความสงบคือประกาศสิทธิ์มันจะพุ่งตรงไปยังประเด็นและสามารถแก้ปัญหาได้จริงการที่คุณเป็นคนแบบนี้แสดงว่าคุณมีศักยภาพในการเป็นผู้นำและเป็นคนที่มั่นคงในตัวตนสูงมากครับอย่าให้ใครมาบอกว่าการที่คุณไม่พูดคือจุดด้อยเพราะมันคือความพิเศษที่หาได้ยากในโลกที่ทุกคนต่างแย่งกันตะโกนครับฟังพี่นนท์พูดแบบนี้แล้วฟ้าเชื่อว่าเพื่อนๆที่กำลังฟังอยู่น่าจะรู้สึกภูมิใจในความเงียบของตัวเองมากขึ้นนะคะความเงียบไม่ใช่กำแพงที่ขังตัวเราไว้แต่มันคือบัลลังก์ที่ทำให้เราเฝ้ามองโลกได้อย่างมีสติจริงๆค่ะสุดท้ายนี้ผมอยากบอกทุกคนว่าถ้าคุณคือคนที่เลือกความเงียบในยามพายุอารมณ์โหมกระหน่ำขอให้รู้ไว้ว่านั่นคือลายเซ็นของจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งคุณไม่ได้แปลกและคุณไม่ได้อ่อนแอแต่คุณคือคนที่รู้จักวิธีรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของพื้นที่ในใจตัวเองได้ดีที่สุดครับเป็นบทสรุปที่ลึกซึ้งและให้พลังใจมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่ชอบอินไซต์จิตวิทยาที่ช่วยให้เราเข้าใจตัวเองและคนรอบข้างในมุมมองที่แตกต่างแบบนี้อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยนะคะใช่ครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่เติบโตไปด้วยความเข้าใจและความเข้มแข็งจากภายในไปพร้อมกับพวกเราแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีค่ะ